วันนี้มาตกปลาได้เยอะเลย สงสัย300 ตัวยังไม่ได้นับ เห็นที่ตั้งนะสวัสดีครับตั้ง เซียนเซฮัลโหล ฮัลโหล before fish get dark ใช่ค่ะ300 ตัว เรียนเรื่องเรา